วันนี้เราจะทำการอัปเดต Unifi Network Server จากเวอร์ชัน 9.2.87 ไปยัง 9.5.21 ซึ่งเราติดตั้งไว้บน Ubuntu ต้องบอกก่อนว่า Unifi Network Server นั้นติดตั้งได้บน Windows และ Linux เกือบทุกตระกูลขึ้นอยู่กับความสะดวกของท่านในการอัปเดตนั้นท่านสามารถทำการเช็คว่ามีเวอร์ชันใหม่ได้จากเว็บอินเทอร์เฟซเมื่อท่านเห็นว่ามีเวอร์ชันใหม่แสดงท่านก็กลับมาที่ Linux Terminal และทำการพิมพ์คำสั่ง apt update และ apt upgrade ได้เลยตามตัวอย่างที่เราจะแสดงให้ท่านเห็นเป็นลำดับตามหน้าจอหลังจากการอัปเดตเสร็จสิ้นลงท่านก็ทำการรีบูตเครื่องใหม่ท่านก็จะได้เวอร์ชันใหม่และต้องบอกว่าสำหรับเวอร์ชัน 9.5.21 นี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างเลยลืมไปว่าหลังจากการอัปเดตและรีบูตขึ้นมาใหม่แล้ว Access Point ทุกตัวที่อยู่ภายใต้การควบคุมจะถูก Adopt ใหม่และมีการอัปเดตเช่นกันขอให้ท่านรอสักหน่อยสิ่งที่ท่านจะได้เห็นก็จะมีการจัดหมวดหมู่อุปกรณ์การจัด Channel ที่ดีขึ้นการทำ Roaming ระหว่าง Access Point ดีขึ้นและอื่นๆอีกมากมาย